น้ำมันหอมระเหยนะครับของมะนาวเนี่ยมันจะออกมานะครับเข้ากันเลยปิดไฟเลยนะครับไม่ต้องไปเปิดไฟต่อเดี๋ยวจะขมเสร็จแล้วครับข้าวผัดเนื้อเค็มจริงๆมันก็จบแล้วนะครับไม่มีอะไรจะต้องเติมแต่งกันอีกแล้วใส่เนื้อนิดนึงเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเป็นข้าวผัดเนื้อเค็มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะถ่ายรูปสวยๆหน่อยมันก็ต้องมีผักชีนิดนึงนะครับให้รู้ว่านี่อาหารคนไทยนะครับคนไทยนี่ผักชีครับขาดไม่ได้ต้องโรยหน้าตลอดครับข้าวผัดเนื้อเค็มนะครับอร่อยเหาะแน่นอนอันนี้รับประกันผักแกล้มไม่ต้องมีเลยนะครับแตงกวาอะไรนู่นนี่ไม่ต้องจบแค่นี้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเมนูข้าวผัดเนื้อเค็มหอมๆผัดกับข้าวจนเครื่องปรุงถึงข้าวทุกเม็ดเสริมด้วยลูกโดดรสชาติเผ็ดร้อนจากพริกขี้หนูสวนเป็นรูปแบบความอร่อยที่ทำได้ไม่ยากจนเกินไปส่วนใครที่ไม่กินเนื้อก็สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆได้ตามความต้องการเลยครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ขอฝาก Facebook ของรายการอร่อยเหาะเอาไว้เช่นเคยนะครับรับรองว่ากดไลค์เพจนี้ไว้ไม่มีเหงามีเรื่องราวของอาหารการกินการถ่ายทำรายการวัตถุดิบในการปรุงอาหารอัปเดตเป็นประจำทุกสัปดาห์หรือจะเข้าไปติชมรายการพูดคุยกับเชฟดอฟก็สามารถทำได้เลยครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้า 11 โมงทางช่อง Now 26 เช่นเคยสวัสดีครับพี่อาทิตย์นี้ครบรอบแต่งงานบอสพอดีอ่ะทำอะไรเซอร์ไพรส์แฟนดีครับพี่ว่าลองทำดินเนอร์ด้วยตัวเองก็ดีนะโรแมนติกดีก็ดีนะแต่ครั้งที่แล้วบอสทำอ่ะกระทะมันไหม้หมดเลยครับไม่ยากหรอกมาเดี๋ยวพี่สอนเองก็ดีนะเดี๋ยวลองไปทำดูไหมก่อนอื่นต้องมีนี่เลยกระทะลายหินอ่อน Seagull รุ่น Emperor ช็อปผ่าน Lazada ก็ได้แค่เลือกสินค้าแล้วก็จ่ายเงินสั่งวันนี้ได้รับของวันถัดไปด้วยนะคุณภาพและวิธีสั่งเขาเป็นยังไงครับง่ายมากแค่สร้างบัญชีผู้ใช้เลือกของจ่ายเงินโดยสินค้าทุกชิ้นใน Lazada เนี่ยเป็นของจริงแล้วก็เชื่อถือได้แน่นอนจ้ะเฮ้ยเจ๋งอ่ะอย่างนี้บอสก็ไม่ต้องเสียเวลาไปช้อปปิ้งนะสิใช่ถูกต้อง Lazada มาส่งครับโอ้ช้อปปิ้งออนไลน์มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยไม่ติดกระทะจริงๆด้วยนะเนี่ยเซอร์ไพรส์สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานของเราครับว้าวผมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่พร้อมยกเวทีความมันอันดับหนึ่งของลีลาแม่ไม้มวยไทยให้ผู้ชมชาวเชียงใหม่แบบใกล้ชิดติดขอบสนามกับผมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่สัญจรจังหวัดเชียงใหม่พบการปะทะความมันระหว่างพงศ์สิริป.สิริพงศ์ปะทะวินัยเล็กพ.รังสรรค์และคู่เอกแรมโบ้เพชรปตอ.ปะทะนนทกิจต.หมอศรีพร้อมคู่มวยสุดมันอีกมากมายผมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่สัญจรถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราวโครงการเชียงใหม่บิสเนสพาร์คหลังบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าจังหวัดเชียงใหม่วันอาทิตย์ที่